คนเราจะร้อนจนเป็นบ้าได้จริงไหม ทำไมเวลาอยู่กลางทะเลทรายถึงยังรู้สึกสบายตัวกว่าอยู่ในป่าฝน และเหตุการณ์ที่เพื่อนๆอาจคิดไม่ถึงว่าเกิดจากความร้อนจนต้องร้องฮะจริงดิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Little Library Channel ห้องสมุดเล็กๆที่รวบรวมเรื่องราวน่าสนใจหลากหลายหมวดหมู่ทั้งบันเทิงและสาระแล้วแต่แอดจะนำเสนอหรือแล้วแต่เพื่อนๆจะค้นเจอถ้าพร้อมแล้วเชิญตามแอดบรรณารักษ์ประจำ Little Library Channel มาได้เลยครับในช่วงเวลาที่อากาศร้อนมากๆอย่างนี้แอดเชื่อว่าเป็นใครก็ต้องหงุดหงิดเป็นธรรมดาแต่ความร้อนเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีผลกับร่างกายคนเราขนาดนั้นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญและทำให้คนเรารู้สึกไม่สบายตัวก็คือความชื้นเพราะโดยธรรมชาติแล้วเมื่ออากาศร้อนขึ้นอุณหภูมิร่างกายคนเราก็จะสูงขึ้นตามร่างกายจึงต้องระบายความร้อนออกมาทางเหงื่อทีนี้ถ้าอากาศร้อนแต่มีความชื้นสูงจนร่างกายไม่สามารถขับเหงื่อออกมาได้ล่ะนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลอโยลาเมืองแมรี่เมาส์รัฐเวอร์จิเนียและสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT ได้ร่วมกันศึกษาและตีพิมพ์ผลงานวิจัยลงในวารสาร Nature Climate Change เมื่อปีค. ศ. 2015 เกี่ยวกับอุณหภูมิกระเปาะเปียกคำนี้อาจจะฟังไม่คุ้นหูเพื่อนๆสักเท่าไหร่หรือเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรถ้าอย่างนั้นเรามาอธิบายกันก่อนโดยปกติแล้วเทอร์โมมิเตอร์ทั่วไปที่ใช้วัดอุณหภูมินั้นจะมีของเหลวที่ขยายตัวได้เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นและหดตัวได้เมื่ออุณหภูมิลดลงบรรจุอยู่ในหลอดแก้วปิดสนิทที่มีกระเป๋ออยู่ด้านล่างและมีขีดเป็นสเกลไว้บอกอุณหภูมิบนหลอดแก้วนั้นเราเรียกอุณหภูมินี้ว่าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมหรืออุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิกระเป๋อแห้งทีนี้ถ้าเราเอาผ้าเปียกมาห่อกระเป๋อที่อยู่ด้านล่างของเทอร์โมมิเตอร์เจ้าเทอร์โมมิเตอร์นี้ก็จะแสดงอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจากอุณหภูมิห้องเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่ทำให้น้ำในผ้าเปียกนั้นจะยังสามารถระเหยออกไปได้ในสภาพความชื้นของสิ่งแวดล้อมนั้นๆซึ่งเราเรียกอุณหภูมินี้ว่าอุณหภูมิกระเป๋อเปียกและในกรณีของร่างกายคนเรานั้นอุณหภูมิกระเป๋อเปียกก็คืออุณหภูมิที่ร่างกายยังสามารถขับเหงื่อออกมาระบายความร้อนได้นั่นเองและผลงานวิจัยที่กล่าวมาข้างต้นนั้นบอกว่า35องศาเซลเซียสคืออุณหภูมิกระเป๋อเปียกที่ร่างกายมนุษย์ทั่วไปจะสามารถทนได้พูดอีกอย่างก็คือเราจะเริ่มรู้สึกไม่สบายตัวแล้วและถ้าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมหรือความชื้นในขณะนั้นสูงเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะทำให้ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกมาได้จนเมื่ออุณหภูมิของร่างกายมีค่าเกิน40องศาเซลเซียสก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าฮีทสโตรกนั่นคือระบบประสาทส่วนกลางและระบบไหลเวียนโลหิตจะทำงานผิดปกติหลอดเลือดแดงที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองจะขยายและหดตัวผิดจังหวะทำให้รู้สึกปวดหัวบริเวณขมับหรือกระบอกตาหลอดเลือดที่ผิวหนังขยายตัวทำให้ใบหน้าแดงผิวหนังแดงรูม่านตาขยายหายใจเร็วหอบเหนื่อยล้าหงุดหงิดกระวนกระวายก้าวร้าววิงเวียนอ่อนแรงคลื่นไส้อาเจียนและในบางรายอาจมีอาการท้องเสียร่วมด้วยหนักเข้าก็จะสับสนจนไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเช่นจำผู้คนไม่ได้ไม่รู้ว่าขณะนั้นอยู่ที่ไหนเป็นเวลาอะไรสูญเสียกระบวนความคิดการเคลื่อนไหวของร่างกายผิดปกติจนเกิดอาการชักเกร็งเป็นลมหมดสติไปจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นเสียชีวิตเพื่อนๆจะเห็นว่ามีอาการเกี่ยวกับระบบประสาทและความรู้สึกนึกคิดมากมายที่อาจทำให้ผู้คนที่ผ่านมาพบเห็นสรุปสั้นๆได้ว่าหมอนี่เสียสติไปแล้วหรือร้อนจนเป็นบ้านั่นเองมาถึงตอนนี้เพื่อนๆคงเห็นแล้วว่าหากความร้อนกับความชื้นมาด้วยกัน
มันจะอันตรายได้มากขนาดไหนแล้วเราจะป้องกันตัวเองจากฮีทสโตรกหรือหากไปพบผู้มีอาการฮีทสโตรกเป็นลมแดดเข้าเราจะสามารถช่วยปฐมพยาบาลเขาได้อย่างไรก่อนอื่นหากเพื่อนๆจะต้องออกนอกบ้านในวันที่มีอากาศร้อนจัดก็ควรเลือกใส่เสื้อผ้าสีอ่อนเนื้อผ้าโปร่งเบาระบายความร้อนได้ดีดื่มน้ำสัก 1-2 แก้วก่อนออกจากบ้านและคอยจิบน้ำเรื่อยๆตลอดทั้งวันหลีกเลี่ยงกิจกรรมหนักหลีกเลี่ยงการอยู่ท่ามกลางแสงแดดหรือสถานที่ปิดที่ระบายอากาศได้ไม่ดีเช่นในรถยนต์ที่ปิดประตูและหน้าต่างสนิททุกบานที่สำคัญต้องงดสารเสพติดทุกชนิดโดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะมันมีผลต่อการทำงานของระบบประสาทและยังทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นอีกด้วยและหากเพื่อนๆบังเอิญได้ไปพบผู้มีอาการฮีทสโตรกหรือเป็นลมแดดเข้าก็สามารถช่วยเหลือเขาได้ในเบื้องต้นโดยรีบพาเขาเข้าที่ร่มถ้าเขาอาเจียนก็จับเขานอนตะแคงให้อาเจียนจนหมดเสียก่อนแล้วจึงจับเขานอนหงายบนพื้นราบจับเขาถอดเสื้อผ้าหรือคลายเสื้อผ้าออกให้หลวมแล้วจึงใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบตามส่วนต่างๆของร่างกายและศีรษะเพื่อระบายความร้อนและหากมีพัดลมก็เปิดพัดลมเป่าให้ลมโกรกเพื่อเป็นการช่วยระบายความร้อนของร่างกายอีกทางหนึ่งด้วยจากนั้นจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วกลับมาที่เรื่องของความร้อนกับความชื้นทำไมบางครั้งคนคนเดียวกันถึงรู้สึกสบายตัวเมื่ออยู่กลางทะเลทรายได้มากกว่าเมื่ออยู่ในป่าฝนนั่นก็เพราะถึงแม้อุณหภูมิในทะเลทรายจะสูงแต่ทะเลทรายมีความชื้นต่ำร่างกายของคนเราจึงยังสามารถขับเหงื่อออกมาระบายความร้อนได้ดีกว่าเมื่ออยู่ในป่าฝนที่ถึงแม้จะมีอุณหภูมิต่ำกว่าแต่ก็มีความชื้นสูงกว่าในทะเลทรายมากนั่นเองและนี่คงอธิบายความแตกต่างของคำว่าร้อนแห้งๆกับร้อนอบอ้าวได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับนอกจากนั้นผลงานวิจัยดังกล่าวยังบอกอีกว่าบรรดาเมืองต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางที่เคยเป็นเจ้าของสถิติอุณหภูมิสูงสุดบนพื้นโลกซึ่งแชมป์ล่าสุดคือประเทศคูเวตวัดได้ถึง 54 องศาเซลเซียสเมื่อปีค.ศ. 2016จะได้พบกับอุณหภูมิกระเปาะเปียกที่สูงจนมนุษย์ไม่สามารถทนอาศัยอยู่ได้ภายในเวลาอีกเพียงไม่ถึง 100 ปีข้างหน้าเท่านั้นอย่างไรก็ตามเหล่านักวิทยาศาสตร์ยังคงเชื่อว่าถึงแม้อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นทุกปีแต่เราก็ยังสามารถชะลอเหตุการณ์นี้ลงได้และยังอาจจะสามารถลดอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกลงได้ถึง 2 องศาเซลเซียสหากผู้นำของทุกประเทศบนโลกใบนี้มีมาตรการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆร่วมกันอย่างจริงจัง แต่ก่อนที่เราจะจริงจังกันไปมากกว่านี้แอดขอฝาก Little Library Channel ห้องสมุดเล็กๆแห่งนี้ไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆช่วยกด Subscribe เป็นแรงใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปและกดกระดิ่งแจ้งเตือน All Notification ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปมาใหม่อ้อแล้วแอดยังมี Facebook Fanpage ให้ติดตามกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนี่เลยทีนี้เรากลับมาดูกันต่อดีกว่าว่านอกจากความร้อนจะทำให้คนเราเสียสติได้แล้วมันยังทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรบนโลกใบนี้ได้อีกบ้าง 1. เทือกเขาแอลป์ในยุโรปสูงขึ้นกว่าเดิมเร็วมากนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมิลานพบว่าเทือกเขาแอลป์สูงเร็วขึ้นถึงปีละ 0.9 มิลลิเมตรทั้งนี้เพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้นจากภาวะโลกร้อนทำให้ทานน้ำแข็งขนาดมหึมาบนเทือกเขาแอลป์ละลายน้ำหนักของเทือกเขาจึงลดลงเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวเข้าหากันจึงโก่งตัวสูงขึ้นได้เร็วกว่าที่เคยเป็นมา 2. ระบบนิเวศของทะเลทรายถูกทำลายเนื่องจากความร้อนที่เพิ่มขึ้นกำลังฆ่าไซยาโนแบคทีเรีย M. viginatus ให้หมดไปซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้เป็นเพียงหนึ่งใน2 สายพันธุ์เท่านั้นที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในทะเลทรายได้
โดยมันจะอาศัยอยู่บนพื้นผิวของทะเลทรายทำให้พื้นทรายจับตัวกันเป็นแผ่นแข็งซึ่งจะสามารถกักเก็บความชื้นไว้ใต้ผิวทรายและป้องกันการพัดพาของหน้าดินจากพายุทะเลทรายด้วยนอกจากนั้นเจ้าแบคทีเรียนี้ยังช่วยตรึงเอาไนโตรเจนและคาร์บอนจากอากาศซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญของพืชและสัตว์ลงสู่ผืนทรายด้วยหากเจ้าแบคทีเรียเหล่านี้หมดไประบบนิเวศของทะเลทรายย่อมต้องได้รับผลกระทบและเปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว 3. เติมน้ำมันรถยนต์ได้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นที่เมืองอูเนดาตาซึ่งเป็นเมืองเล็กๆกลางทะเลทรายในตอนกลางของทวีปออสเตรเลียบนเส้นทางรถไฟสายเก่าระหว่างเมืองเอเดเลดและอลิสสปริงที่นี่มีประชากรอาศัยอยู่เพียงประมาณ100คนเท่านั้นและมีแหล่งท่องเที่ยวเพียง2แห่งคือพิพิธภัณฑ์สถานีรถไฟเก่าและ Pink Road House อาคารสีชมพูชั้นเดียวที่เป็นทั้งปั๊มน้ำมันร้านขายของชำร้านอาหารที่ทำการไปรษณีย์และที่พักค้างแรมแต่ถึงกระนั้นก็ยังอุตส่าห์มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่เพราะสโลแกนของเมืองที่ว่า The driest town the driest state of the driest continent หรือเมืองที่แห้งแล้งที่สุดของรัฐที่แห้งแล้งที่สุดของทวีปที่แห้งแล้งที่สุดนั่นเองและด้วยอากาศที่สุดแสนจะแห้งแล้งของเมืองนี้บวกกับอุณหภูมิสูงสุดที่เคยบันทึกไว้ได้ถึง 50.7 องศาเซลเซียสทำให้คุณสามารถเติมน้ำมันรถยนต์ได้เฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นมิฉะนั้นน้ำมันจะระเหยเกลี้ยงถังทันทีที่เปิดฝาถังน้ำมัน 4. เครื่องบินต้องจอดอยู่เฉยๆทั้งนี้เพราะเครื่องบินทั่วๆไปนั้นถูกออกแบบมาให้ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้เป็นอย่างดีทั้งในส่วนของห้องโดยสารที่สามารถทนต่ออุณหภูมิภายนอกได้ถึง -40 องศาเซลเซียสและสามารถออกบินและลงจอดได้ท่ามกลางอุณหภูมิภายนอกที่ต่ำถึง -67 องศาเซลเซียสแต่เมื่ออากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้นความหนาแน่นของมันก็จะลดลงโดยที่ความดันระดับน้ำทะเลเท่ากันนั้นอากาศที่มีอุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสจะมีความหนาแน่น 1.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่อากาศที่อุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียสจะมีความหนาแน่นเหลือเพียง 1.1 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเรียกว่าน้อยกว่ากันเกือบ 10% เลยทีเดียวซึ่งความหนาแน่นของอากาศที่หายไปนี้จะทำให้แรงยกที่คอยพยุงใต้ปีกตามหลักของแบรนูลีลดลงด้วยนอกจากนั้นความหนาแน่นของอากาศที่ลดลงยังทำให้ปริมาณออกซิเจนที่ไหลเข้าสู่เครื่องยนต์มีน้อยลงประสิทธิภาพในการเผาผลาญเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์จึงต่ำลงทำให้เครื่องยนต์ของเครื่องบินมีกำลังลดลงด้วยซึ่งทั้งแรงพยุงใต้ปีกและกำลังของเครื่องยนต์นั้นจะส่งผลต่อความปลอดภัยในการออกบินและลงจอดของเครื่องบินเป็นอย่างมากนั่นเองครับและก่อนจะจาก Little Library Channel ของเราไปในวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรรบกวนช่วยติชมมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้หรือถ้าเพื่อนๆมีเหตุการณ์อะไรที่คิดว่าเกิดจากความร้อนแต่คนอื่นจะต้องคาดไม่ถึงแน่ๆก็ลองมาเล่าสู่กันฟังได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เช่นกันนะครับขอเพียงแค่คอมเมนต์กันอย่างสุภาพจะขอบคุณมากๆครับและที่สำคัญหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดข้อบกพร่องประการใดแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้แอดบรรณารักษ์ประจำ Little Library Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับคลิปยังไม่จบนะครับและในกรณีของร่างกายคนเรานั้นอุณหภูมิกระโปกเปียกกระปวกกระเปาะเปียก